วัสดีค่ะ เราจะมาพูดกันต่อในหัวข้อ Result หรือการอ่านผลที่ได้จากซอฟต์แวร์ Modex TD กันนะคะ หลังจากที่เราได้ลองอ่านผลในขั้นตอนของ Filling กันไปแล้วนะคะ ในวิดีโอก่อนหน้านี้ ในวันนี้เราจะมาต่อในขั้นตอนของการ Packing หรือการอัดย้ำนั่นเองค่ะ เมื่อสังเกตที่แถบผลการวิเคราะห์นะคะ จะเห็นได้ว่าผล Packing เนี่ยจะอยู่ถัดลงมาจากผล Filling ให้เรากดที่เครื่องหมายบวกด้านหน้า Packing ได้เลยนะคะ ก็จะแสดงผลต่างๆที่ได้จากการรัน Simulation ในขั้นตอนนี้ค่ะ ก่อนที่จะทำการอ่านผลนะคะ อันดับแรกให้เราทำการซ่อน Runner ไว้ก่อนค่ะ เพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนในการอ่านผล Packing นะคะ โดยกดไปที่ตัว Project T ค่ะ และกดซ่อน Corunner ผลการวิเคราะห์แรกนะคะที่เราจะมาดูคือ Temperature เมื่อเรากดดับเบิลคลิกไปที่ผลนะคะก็จะปรากฏหน้าต่าง Result Advisor โดยผล Temperature เนี้ยเราจะไว้ดูอุณหภูมิหรือความร้อนสะสมในชิ้นงานนะคะโดยกราฟจะแสดงค่าต่ำสุดค่าสูงสุดแล้วก็ค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิของพาร์ททั้งชิ้นค่ะเราสามารถดูผลเพิ่มเติมได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะโดยการกดแท็บ Result ด้านบนและไปที่ Isosurface ค่ะ ตรงนี้จะสามารถแสดงผลให้เล่นเป็นแอนิเมชันได้โดยการกด Play นะคะ และยังสามารถเลื่อนดูอุณหภูมิที่สะสมในชิ้นงานบริเวณต่างๆได้ค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการเช็คอุณหภูมิที่ 210 องศานะคะ ก็กรอก 210 ตรงช่อง Dynamic นะคะ จากนั้น Enter ซอฟต์แวร์จะแสดงผลบริเวณที่ชิ้นงานมีอุณหภูมิเป็น 210 องศาขึ้นมาค่ะและเรายังสามารถกดไปที่แท็บ Display นะคะและเลือก Value ซึ่งจะแสดงค่า Maximum และ Minimum นะคะของอุณหภูมิที่สะสมอยู่ภายในชิ้นงานว่าอยู่บริเวณไหนซึ่งในเคสนี้ค่า Max นะคะก็จะอยู่ที่ 229 และค่า Min จะอยู่ที่ 56 องศานะคะผลถัดมา Volumetric Shrinkage ค่ะ เอาไว้ดูการหดตัวเชิงปริมาตรของชิ้นงานเพื่อตรวจสอบว่าบริเวณนั้นๆของชิ้นงานมีเปอร์เซ็นต์การหดตัวได้เท่าไหร่บ้าง โดยกดไปที่ Isosurface อีกครั้งค่ะ แล้วพิมพ์เปอร์เซ็นต์ที่ต้องการตรวจสอบนะคะ ซอฟต์แวร์จะแสดงสีบริเวณที่มีแนวโน้มในการหดตัวเชิงปริมาตรที่ 8% โดยส่วนมากแล้วบริเวณที่เกิดการหดตัวเชิงปริมาตรมักจะเป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิสะสมภายในชิ้นงานสูงค่ะหลังจากตรวจสอบผลแล้วให้กด Exit นะคะเพื่อออกจากโหมด Isosurface ค่ะผลถัดมา Molten Core ค่ะก่อนที่จะทำการอ่านผลให้ทุกคนกดที่ Project T และเปิด Runner ขึ้นมาก่อนนะคะเพื่อจะได้เช็คผลการวิเคราะห์ได้ว่าบริเวณเกจนั้น Freeze แล้วหรือยังการอ่านผลสามารถกดที่ Log File มุมบนขวานะคะแล้วเลือก Packing จากนั้นเลื่อนดูผลเกจ Feed Time ค่ะหากทำการเลือก Predict Gate Feed Time ไว้ก่อนการ Run Simulation นะคะจะสามารถตรวจสอบข้อมูล Gate Feed Time ได้ในเคสนี้จะแสดงตัวเลขเวลาของแต่ละเกจที่ฟีดอยู่ที่ 1.291 วินาทีนะคะจากนั้นลองซูมดูที่บริเวณเกจกับชิ้นงานนะคะจะเห็นสีกราฟที่แสดงในตัวชิ้นงานโดยบริเวณที่ใสไม่มีสีเนี่ยแสดงว่าบริเวณนั้นน่ะแข็งตัวแล้วนะคะส่วนบริเวณที่ยังมีสีคือยังมีความร้อนสะสมอยู่นะคะอุณหภูมิแต่ละจุดสามารถเทียบแถบสีได้จากกราฟนะคะจากเคสนี้จะเห็นได้ว่าเกจได้แข็งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะแสดงว่าเราสามารถลดเวลา Packing Time ลงได้อีกซึ่งจะช่วยลด Cycle Time โดยรวมได้นะคะจากนั้นให้กดซ่อน Runner ไปเหมือนเดิมค่ะผลวิเคราะห์ต่อมาคือ Frozen Layer Ratio นะคะไว้ตรวจสอบอัตราส่วนการแข็งตัวของชิ้นงานนะคะโดยจะแสดงพื้นที่ที่ยังมีความร้อนสะสมอยู่หรือเย็นตัวลงแล้วเป็นเปอร์เซ็นต์ถัดมาเป็น Sink Mark Indicator ค่ะไว้ตรวจสอบว่ากระบวนการ Packing นั้นดีมากน้อยแค่ไหนนะคะโดยจะแสดงผลเป็นอัตราส่วนโดยตำแหน่งที่แสดงค่าเข้าใกล้ศูนย์มากเท่าไหร่แสดงว่าการ Packing นั้นดีมากเท่านั้นและหากกราฟแสดงค่าติดลบหมายความว่ากระบวนการนั้นจะมีการ Overpacking เกิดขึ้นค่ะแต่ถ้าหากกราฟแสดงค่าบวก
ที่สูงมากๆอาจจะเกิด underpacking ได้ค่ะต่อมาเป็นผล Zinc Mark Displacement นะคะไว้ดูผลการยุบตัวของชิ้นงานจะแสดงผลในหน่วยมิลลิเมตรสามารถตรวจสอบได้ว่าตำแหน่งไหนมีแนวโน้มการยุบตัวสูงที่สุดจากกราฟสีที่แสดงค่าการยุบตัวหากต้องการทราบค่าการยุบตัวในบริเวณใดเป็นพิเศษสามารถใช้เครื่องมือโพลบช่วยได้นะคะโดยกดที่โพลบแล้วคลิกเลือกจุดที่เราต้องการทราบค่าจากนั้นไปที่ Display และเลือก Value เท่านี้เราก็จะสามารถทราบผลค่าการยุบตัวในบริเวณดังกล่าวได้หลังจากดูผลเสร็จแล้วหากต้องการลบโพลบที่เราปักเอาไว้นะคะสามารถกดคลิกที่จุดโพลบแล้วกด Delete ได้เลยค่ะผลต่อไป Spool Pressure ค่ะให้กดไปที่ผล Melt Font Time ก่อนนะคะจากนั้นเลื่อนลงมากดที่ XY Curve และเลือก Spool Pressure กดเปิด Runner ขึ้นมาโดยผล Spool Pressure ไว้ดูแรงดันจากสปรูสามารถตรวจสอบได้ว่าค่าสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะโดยกราฟจะแสดงค่าแรงดันกับเวลาจากการที่เรากดแสดงผลตัว Melt Font Time นะคะเคสนี้ Spool Pressure สูงสุดจะอยู่ที่ 90.19 เมกะปาสคาลนะคะจากนั้นเราจะไปดูผลต่อไปก็คือ Clamping Force นะคะไว้ดูแรงที่ใช้ในการปิดแม่พิมพ์เราสามารถดูแรงสูงสุดที่ใช้ในการปิดแม่พิมพ์ได้โดยเคสนี้จะอยู่ที่ 2.936 ตันเมตรผลนี้จะเหมาะนำไปใช้ประกอบในการเลือกเครื่องฉีดให้เหมาะสมกับชิ้นงานนะคะทั้งหมดนี้เป็นเพียงผลลัพธ์หลักๆที่สามารถอ่านผลการวิเคราะห์ได้จาก Model TD ในขั้นตอนของการแพ็คกิ้งนะคะยังมีผลลัพธ์ต่างๆที่น่าสนใจที่จะช่วยให้ User ทุกท่านทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะและช่วยประหยัดเวลาในการวิเคราะห์ได้อีกมากมายเลยค่ะครั้งต่อไปจะเป็นการอ่านผลการวิเคราะห์ในขั้นตอนของ Cooling นะคะสามารถติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ We are Moldex 3D 2020, Beyond Simulation.